วิธีการตบเลย์อัพโด่งของอาร์โอมิเนะนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายสกิลการใช้ให้ฟังก่อนนะครับเวลาใครจะไปบล็อกนะครับต้องเข้าใจก่อนโอเวอร์ท็อปอัพโปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะโอเวอร์ท็อปอัพฮะมันจะเป็นแบบนี้ดูนะพื้นที่การใช้สกิลนี้มันคือแค่หน้าแป้นดูนะจากนี่แป้นใช่ไหมดูแป้นนะมันจะเป็นเส้นขีดตรงแบบนี้แล้วก็ขีดตรงแบบนี้มิติการใช้มันจะประมาณนี้นะครับในการใช้เลย์อัพโด่งดูนะนี่จะเป็นเลย์อัพโด่งถูกต้องไหมเดี๋ยวผมจะยืนนอกพื้นที่ให้ดูตรงนี้นะครับกดอันติเลย์อัพไม่เป็นถูกต้องป่ะอันนี้ไม่เป็นเลย์อัพโด่งตรงนี้กดอันติเลย์อัพไม่เป็นดูนะไม่เป็นนะแต่พื้นที่การใช้ของมันก็คืออย่างที่บอกหน้าเนี่ยเป็นแนวตรงมาเลยหน้าแป้นตรงไหนก็ได้ที่เป็นหน้าแป้นมันจะเป็นโยนครอสข้ามแป้นมานะครับผมใช้ดูนี่คือระยะไกลที่สุดในการใช้สกิลนี้เห็นไหมจังหวะปล่อยบอลแอนิเมชันในการโยนบอลโด่งมันมาตกตรงนี้ตรงที่ผมยืนนี่นะให้ดูใหม่นี่คือระยะที่ไกลที่สุดนะครับดูนะบอลจะตกตรงที่ผมยืนตอนผมปล่อยบอลก็คือใต้ห่วงพอดีอันนี้คือระยะใกล้ที่สุดในการใช้นะครับอันนี้ตัวละครผมก็จะมาตกที่เดิมเห็นอะไรยังผมใช้ระยะใกล้สุดนี่คือใกล้สุดตัวละครก็จะมาตกที่ใต้ห่วงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคนที่จะมาบล็อกสกิลนี้นะครับผมถ้าไม่มีพรสวรรค์ในการตกจากข้างหลังเข้าใจไหมตัวละครทุกตัวละครออร่าในการบล็อกไม่เหมือนกันบางตัวตก360องศารอบตัวละครที่ปล่อยบอลจะเป็นแพสซีฟตกใต้แป้นแบบนั้นนะครับผมมันก็คือการที่เรายืนข้างหลังแล้วตบโดนนั่นเองนะครับถ้าตัวละครไม่ได้เป็นตัวละครที่มีแพสซีฟแบบนี้เวลาจะตบสกิลนี้ให้นายยืนหลังห่วงแบบนี้เลยหลังห่วงลงลึกลงไปหน่อยนึงแบบนี้นะครับมันมาหานายแน่นอนไม่ว่ามันจะเลย์อัพตรงไหนมันเลย์อัพแบบเฉียงๆแล้วกันเฉียงสุดเลยปั๊บตกตรงไหนฮะตอนปล่อยบอลอยู่ตรงไหนฮะใต้ห่วงพอดีเป๊ะเลยนะครับผมคนที่ตบก็ต้องทำอะไรมายืนมุมนี้ก็ได้ยืนตรงกลางก็ได้ยืนตรงนี้ก็ได้ตบโดนหมดเลยนะครับจังหวะตบก็คือจังหวะแอนิเมชันในการปล่อยบอลกดให้พอดีไทมิ่งในการปล่อยบอลจังหวะตบของแต่ละตัวละครไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับค่าพาสซีฟของตัวละครและสเตตัสของตัวละครและสกิลของตัวละครนั้นๆนะครับไทมิ่งความกว้างในการตบก็เลยไม่เหมือนกันแต่ละตัวนะรูนที่ใช้อีกนะครับก็คือสเตตัสนั่นเองนะครับก็ไม่เหมือนกันรูนเล็กรูนใหญ่เพิ่มระยะบล็อกอีกไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเซฟที่สุดก็คือยืนหน้าใต้ห่วงตรงนี้นะครับผมระยะบล็อกมันจะไม่ไกลเราตบโดนแน่นอนแต่ถ้าตัวไหนใส่ตบไกลใต้แป้นมามีพาสซีฟในการตบไกลจากข้างหลังได้ยืนแถวหน้าห่วงตรงนี้ก็ตบถึงนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้ใส่มาไม่ได้มีพาสซีฟเราเป็น SG หรือว่าเราเป็นสมอลที่ไม่มีพาสซีฟตบใต้แป้นอย่างเช่นไอ้หน้าแมวประมาณนี้เราก็ต้องมายืนตรงที่มันเนี่ยตรงนี้เลยหลังห่วงตรงเนี้ยชัวร์สุดเพราะมันจะหันหลังให้เราจะได้หันหน้าตบมันได้นะครับก็คือตบข้างหน้าตัวละครดูดิตัวละครมันหันหลังให้เราถ้าเรายืนตรงนี้แล้วตบถ้าเรายืนตรงนี้แล้วตบไม่ทันก็เลยบอกว่าถึงรู้ไปมันก็ตบยากเพราะว่ามันต้องเข้ามาตรงนี้หรือเข้ามาจากข้างๆตรงนี้ตบส่วนใหญ่เขาจะตบกันจากข้างๆมันจะง่ายกว่าเพราะว่ามันจะโซนพื้นที่ในระยะของเราได้แบบนี้แต่ถ้าเรามายืนตรงกลางใต้ห่วงเวลาโซนพื้นที่มันไม่ใช้ท่านี้ไงมันไปใช้ท่าอื่นเนี่ยเราจะออกไปปิดไม่ทันเพราะฉะนั้นตัวละครมันเนี่ยใช้สกิลแบบนี้แล้วมันช้ามากกว่ามันจะโยนถูกต้องป่ะคนประกบก็ไม่ต้องสนใจก็แค่โซนใต้แป้นตบจังหวะ2ปกตินะครับและเราต้องเดานะคนประกบมันต้องเดาว่ามันจะใช้ท่านี้หรือท่าโยนโด่งนะครับผมถ้าเราเดาว่ามันจะโยนโด่งใช่ไหมเราก็ไปยืนเราก็ค่อยๆเดินไปก็ได้แล้วก็ยืนรอมันแอนิเมชันมันจะช้าเราจะเข้าพื้นที่ทันทีนะครับเพราะมันจะช้ามากที่มันทำแอนิเมชันให้ช้าเนี่ยเพราะว่าเราต้องยืนตำแหน่งลึกมันเลยทำแอนิเมชันให้ช้าเสร็จแล้วอันเนี้ยแอนิเมชันมันเร็วแต่มันจะออกข้างๆแบบพวกเนี้ยจะตกง่ายอะไรประมาณเนี้ยบางครั้งมันหันหน้ามาหาเราเห็นป่ะดูนะสมมุติว่าเราโซนอยู่ทางขวามือเนี่ยเราตัวตบเราอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะแบบวิ่งเข้ามาตบมันเนี่ยเราจะตบมันโดนเพราะมันหันหน้าออกมาแบบนี้แต่ไอ้ท่าเนี้ยมันหันหน้าเข้าไปข้างหลังแป้นบางตัวละครมันก็เลยตบไม่โดนตบให้ตายยังไงก็ไม่โดนนะครับผมตามนี้เลยนะครับก็ขออภัยชาวอัลมิเนะทุกคนด้วยนะครับแต่มันไม่ได้ตบง่ายนะคนที่จะเข้าพื้นที่ทันก็ต้องเป็นคนที่เก่งแล้วนะครับส่วนคนที่เก่งแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะรู้อยู่แล้วนะโอเคนะผมตามสัญญาแล้วนะไม่โกรธกันนะชาวอัลมิเนะเพราะว่ายังไงวันหนึ่งเขาก็ต้องรู้กันอยู่แล้ว
อันเมื่อกี้มันคือทฤษฎีนะครับแต่ปฏิบัติจริงต้องขึ้นอยู่ตัวละครนายด้วยว่าใส่รูนอะไรแล้วก็ตัวละครอะไรนะครับทำในการตบกว้างขนาดไหนจังหวะตบก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจังหวะตบที่ดีที่สุดก็คือการจบแอนิเมชันแล้วไปปล่อยบอลนั่นคือดีที่สุดนะครับทำไรล่ะแชร์แนวเรามาพังทำลายความเหงาพังทำลายความเศร้าทำลายล้างชแนลลุยไปกับทำลายล้างชแนลเกมมีไว้เล่นสนุกเล่นนี่มันสุดๆทำลายล้างชแนลลุยไปกับทำลายล้างชแนล